ไฟขบวนสีน้ำเงินนี้มีชื่อว่าราพิกซึ่งเป็นรถไฟด่วนพิเศษจะมาทุกๆ30นาทีและใช้เวลาเพียง38นาทีจากสนามบินคันไซไปยังสถานีนัมบะเมืองโอซาก้าด้านบนของสถานีนัมบะคือนัมบะพาร์คเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าเป็นที่พักผ่อนของคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวทั่วไปค่ะภายในตัวอาคารก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายให้เราได้เลือกซื้อสินค้ากันสถานีนัมบะมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมากมายอย่างเช่นย่านโดทงบุริซึ่งอยู่ห่างจากสถานีนัมบะประมาณ800เมตรจุดเด่นและนี่คือบิลลิเคนที่ชาวโอซาก้าถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมีความเชื่อว่าเพียงแค่เอามือของเราไปลูบที่เท้าของบิลลิเคนแล้วขอพรว่ากันว่าจะสมปรารถนาทุกประการค่ะอีกหนึ่งร้านที่ได้รับความนิยมจากคนไทยเวลาไปญี่ปุ่นอิจิรันราเมงหรือที่คนไทยชอบเรียกว่าราเมงข้อศอกค่ะ
แหล่งช้อปปิ้งชินไซบาชิอยู่ห่างจากสถานีนัมบะประมาณ1กิโลเมตรถ้าเดินด้วยเท้าใช้เวลาประมาณ10นาทีบริเวณแหล่งช้อปปิ้งแห่งนี้เต็มไปด้วยร้านค้าปลีกและร้านแฟรนไชส์และเสื้อผ้าแฟชั่นชั้นนำร้านค้าจะเปิด2ช่วงคือเวลา10โมงเช้าไปจนถึง11โมงและ6โมงครึ่งไปจนถึง3ทุ่มค่ะมาถึงคุระมงอิชิบะมาร์เก็ตอยู่ห่างจากสถานีนัมบะประมาณ650เมตรถ้าเดินด้วยเท้าใช้เวลาประมาณ7นาทีตลาดนี้มีประวัติยาวนานถึง190ปีและได้สมญานามว่าเป็นครัวแห่งโอซาก้าภายในเป็นตลาดสดที่จำหน่ายผักผลไม้อาหารสดเยอะแยะมากมายจุดเด่นของที่นี่คือมีอาหารทะเลสดๆขายด้วยจึงเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่แม้จะไม่ได้ไปฮอกไกโดแต่ก็ยังสามารถลิ้มรสอาหารทะเลรสเยี่ยมได้ที่นี่ค่ะชิมาเอะอยู่ห่างจากสถานีนัมบะประมาณ650เมตรถ้าเดินด้วยเท้าใช้เวลาประมาณ7นาทีที่นี่มีร้านอุปกรณ์ทำครัวมากมายรวมถึงเครื่องครัวอุปกรณ์ตกแต่งร้านต่างๆและสินค้าหายากที่มืออาชีพเขาก็ยังตามมาซื้อมาใช้ที่นี่ด้วยนะคะฮอซึเทนคาคุอยู่ห่างจากสถานีนัมบะประมาณ 2.5 กิโลเมตรถ้าเดินด้วยเท้าใช้เวลาประมาณ30นาทีเปิดประมาณ9โมงเช้าไปจนถึง3ทุ่มฮอซึเทนคาคุนี้เป็นตัวแทนที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของเมืองโอซาก้าเมื่อครั้งอดีตสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 1912โดยมีหอไอเฟลของฝรั่งเศสเป็นต้นแบบจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าหอไอเฟลแห่งนานิวะในครั้งนั้นตัวหอมีความสูง64เมตรต่อมาหอคอยต้องถูกรื้อถอนออกไปเพราะถูกไฟไหม้เสียหายจนกระทั่งในปีค.ศ. 1956ชาวเมืองได้ขอให้ทางการสร้างหอคอยใหม่ขึ้นมาหอคอยปัจจุบันนี้นับเป็นหอคอยรุ่นที่2มีความสูง100ชั้น5ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของหอคอยเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าบูชาบิลิเคน
เทพเจ้าแห่งโชคลาภหน้าตาคล้ายลิงตามประวัติบอกหน้าตาคล้ายเอลฟ์จะมีรูปปั้นบิลลิเคนตั้งอยู่8ตัวโดยมีความเชื่อว่าหากลูบที่เท้าของรูปปั้นบิลลิเคนนี้จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ทุกประการลงลิฟต์มาที่ชั้น 3 เป็นส่วนจัดแสดงของเมืองจำลองและรูปถ่ายเก่าๆของย่านชินไซไกเมื่อครั้งอดีตที่ยังรุ่งเรืองที่ชั้นนี้ยังมีร้านกุริโกยะซึ่งขายขนมกุริโกะทุกอย่างตั้งแต่ขนมพื้นๆอย่างป๊อกกี้กล่องยักษ์ไปจนถึงขนมอื่นๆของกุริโกะที่หาซื้อได้เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมว่าโอซาก้าเป็นต้นกำเนิดของกุริโกะนะคะนอกจากขนมแล้วก็ยังมีร้านอาหารให้ได้นั่งชมวิวสวยๆอีกด้วยค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กับสถานีนัมบะเพื่อนๆสามารถเดินทางมาได้อย่างง่ายๆและหากเพื่อนๆสนใจการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นก็สามารถหาข้อมูลดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ Japan All Pass เที่ยวญี่ปุ่นอุ่นใจทุกเส้นทางวางใจ Japan All Pass ค่ะ